สวัสดีครับวันนี้ผมพาทุกคนมาทำไลน์บอทแบบง่ายๆนะครับด้วยตัว AI บนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราแล้วก็ตัว NSN นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำผมเชื่อว่าทุกคนทำได้นะแม้แต่ผมที่เพิ่งมาลองทำแค่ไม่กี่วันก็สามารถทำให้มันตอบคำถามเราอย่างง่ายๆได้แล้วนะครับเพื่อเป็นพื้นฐานให้เราสามารถประยุกต์ใช้ระบบ NSN ที่เป็นautomation workflow นะครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันว่าเราใช้เครื่องมืออะไรบ้างในการทำระบบนี้นะครับสิ่งที่เราต้องใช้ก็จะมีโน้ตบุ๊กหรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับจะเป็น workstation หรือว่าเป็นPC ที่ RAM เยอะๆหน่อยเราก็จะมาติดตั้งโปรแกรมโดยโปรแกรมที่เราใช้วันนี้ก็จะมี Docker นะครับในการรันตัวคอนเทนเนอร์นะครับเป็น Docker Desktop นะครับแล้วก็ตัว ngrok นะครับตัวนี้จะไว้สร้างตัวเชื่อมโยงข้อมูลจากภายนอกเข้ามายังเครื่องของเรานะครับเพื่อให้สามารถต่อกับmessaging API ของตัว Line Official ได้นะครับถัดไปก็จะเป็นตัว NSN ตัวนี้ใช้ทำตัว Workflow Automation นะครับซึ่งเราก็สามารถโหลดมาใช้บนตัว Docker Desktop ได้ฟรีนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งและก็การเซตอัพตัว NSN แล้วก็ตัว ngrok เพื่อให้สามารถใช้งานได้นะครับนอกจากนี้สิ่งที่เราต้องใช้ในโปรเจกต์นี้ก็จะเป็น Ollama นะครับก็จะเป็นตัว AI โมเดลที่เราเอาไว้รันระบบ AI บนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราโดยไม่ต้องไปใช้พวก AI Cloud ต่างๆซึ่งอาจจะมีค่าบริการเนาะตัว Ollama เนี่ยเราสามารถโหลดมาใช้ได้ฟรีๆเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการติดตั้งแล้วก็การเซตอัพตัวโมเดล AI สิ่งที่สำคัญอีกตัวหนึ่งที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือ Line Official Account แล้วก็ตัวระบบ Line Developer นะครับซึ่งเราต้องเข้าไปทำการเปิดAccount ของ Line Official แล้วก็เปิดตัวระบบ Messaging API ของมันเพื่อทำเว็บฮุกเพื่อใช้กับระบบAI ของเรานะครับเดี๋ยวเรามาลองทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับขั้นตอนแรกให้ทุกคนไปที่เว็บ Docker Desktop เนาะแล้วก็ทำการดาวน์โหลดตัว Docker Desktop จากนั้นก็ติดตั้งลงที่เครื่องของเรานะครับโปรแกรมก็เป็นการดับเบิลคลิกแล้วก็กด next แล้วก็รอนะครับรอจนการติดตั้งเสร็จสมบูรณ์จากนั้นเราก็ต้องรีสตาร์ทเครื่อง1ครั้งนะครับจากนั้นกดเข้ามากด accept เพื่อติดตั้งพวกเซอร์วิสต่างๆนะครับตรงนี้กดenter ผ่านไปเลยนะครับแล้วก็ระบบมันจะติดตั้ง WSL Linux เพิ่มเติมนะครับสำหรับเครื่องที่ยังไม่เคยติดตั้งระบบWSL หรือว่าDocker Desktop นะครับจากนั้นทำการ start ตัว Docker Desktop ขึ้นมานะครับแล้วก็พอ Docker ติดตั้งขึ้นมาเรียบร้อยนะครับเราก็จะเข้าไปติดตั้งตัว NSN นะครับไปที่คำสั่ง Container แล้วก็ปุ่ม Search ด้านบนนะครับพิมพ์ N8N หรือว่า N8N นะครับเข้าไปแล้วก็กด Search เลยนะครับเราก็จะเห็นตัว NSN ขึ้นมากดที่คำสั่ง pull นะครับเพื่อดึงตัว NSN Container ลงมาไว้ที่เครื่องของเราเลยนะครับก็ใช้เวลาติดตั้งไม่นานนะครับก็จะมีตัว NSN Container ขึ้นมาที่เครื่องที่Docker Desktop ของเรานะครับเดี๋ยวพอตัวคอนเทนเนอร์พร้อมใช้งานเราก็จะมาใช้คำสั่ง run มันนะครับเมื่อเราโหลดเสร็จเรามาดูในตรง image หรือว่าคอนเทนเนอร์ก็จะเห็นตัว service ของมันนะครับจากนั้นเรากดปุ่ม run นะครับแล้วก็ใส่option ของมันขึ้นมาเป็นพอร์ต5678ตามรูปนะครับแล้วก็กด allow ตรง firewall ระบบมันก็จะรันขึ้นมานะครับตัว NSN ก็จะเริ่มทำการ start service ขึ้นมารอสักพักนะครับ
ก็จะได้ลิงก์ให้เราลองกดเข้าไปใช้งานได้แล้วนะครับนี่ก็คือการติดตั้งตัว NSN บนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับการใช้งานครั้งแรกเราก็ต้องทำการลงทะเบียนก่อนเนาะก็ใช้พวกอีเมลชื่ออะไรต่างๆกำหนดรหัสผ่านแล้วกด next ไปนะครับแล้วก็บอกว่าเราโหลดมาใช้เป็นแบบไหนบ้างนะครับเป็นการเพื่อการศึกษาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เราก็พอเลือกเสร็จแล้วกดปุ่ม get start ได้เลยนะครับแล้วก็กดsend me free license อะไรประมาณนี้แล้วมันก็จะเข้ามาที่หน้าตัว NSN เพื่อให้เราสามารถสร้าง workflow แรกได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะสร้าง workflow แรกของเราเป็น 2-3 โหนดง่ายๆประมาณนี้นะครับโหนดแรกเราจะดึงเว็บฮุกมาก่อนนะครับเพื่อไปเชื่อมต่อกับ Line Messaging API เนาะเราใช้เลือก Method เป็น Post นะครับแล้วกด Back to Canvas ไปก็จะกลับมาหน้าแบบนี้เนาะแล้วก็โหนดที่2เราก็จะใช้กดที่เครื่องหมายบวกนะแล้วก็พิมพ์คำว่า edit field นะครับเราก็จะเลือกเอาแค่บางข้อมูลที่มาจาก Line นะครับเสร็จแล้วเราก็กด back to canvas เอาพวกโหนดมันมาเชื่อมต่อด้วยเครื่องหมายบวกแบบนี้นะครับแล้วก็กดเครื่องหมายบวกอีกทีนึงอันที่3เราก็จะใช้ AI agent นะครับเพื่อเชื่อมต่อกับโอลามะนะครับเดี๋ยวเราก็จะวางไว้ประมาณนี้คร่าวๆนะครับมี3โหนดประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปติดตั้งพวกโอลามะพวกอะไรเพิ่มเติมก่อนเนาะตัวนี้เราก็จะตรงชัดโมเดลเราก็จะเลือกเครื่องหมายบวกแล้วก็เลือกโอลามะชัดโมเดลเข้ามาไว้ก่อนเนาะประมาณนี้นะครับ workflow ของเราที่เราจะสร้างวันนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วก็อาจจะมีสักโหนดหนึ่งต่อท้ายจะเป็นโหนดตอบกลับนะครับประมาณนี้ก่อนนะครับเพื่อให้ระบบของตัวเว็บฮุกเราสามารถทำงานร่วมกับ Line API ได้เราจำเป็นต้องมาติดตั้ง extension ของ Docker Desktop นะครับเลื่อนมาที่ปุ่มด้านล่างอยู่ตรงซ้ายมือนะครับที่คำว่า extension จะเห็นคำว่า ngrok เนี่ยเรากดopen ขึ้นมาได้เลยนะครับกด install แล้วก็กด open ขึ้นมานะครับถ้าหากเราทำการติดตั้งครั้งแรกเราต้องไปที่เว็บไซต์ของ ngrok ก่อนนะครับเพื่อลงทะเบียนการใช้งานนะครับเราจะได้คีย์ของการเข้าใช้งานเพื่อมากรอกที่ตัว extension เมื่อกี้นะเราก็ลงทะเบียนหรือว่าล็อกอินด้วยพวก Gmail อะไรต่างๆให้เรียบร้อยนะครับใส่ authent ค่าต่างๆที่เป็น security ให้เรียบร้อยแล้วกดsubmit นะครับมันก็จะเข้ามาในหน้าคอนโซลแบบนี้เราไปที่ด้านซ้ายมือแล้วก็เลื่อนมาที่คำว่า your authentication นะครับ copy your code authent ที่อยู่บนหัวบนสุดเลยนะแล้วก็มาวางในตัว ngrok extension ของDocker Desktop กดวางแล้วก็เซฟได้เลยนะครับในช่องนี้จะเห็นว่าตัวเซอร์วิสมันยังไม่สตาร์ทเนาะเราก็ต้องมากดที่เครื่องหมายบวกข้างหน้านะครับแล้วก็กดเป็นคำว่า binding public แล้วก็กดnext แล้วก็ตรงนี้ skip and create endpoint ไปเลยนะครับพอเสร็จมันจะได้ IP แบบนี้มาให้เราลองกดเข้าไปดูนะครับมันก็จะเป็น IP ที่เราสามารถใช้งานระบบบนเครื่องของเราเนี่ยจากภายนอกได้แล้วนะครับมันก็จะเชื่อมต่อกับเว็บฮุก API ของตัว Line Official Account ที่เป็น API ของเขาได้นะเนี่ยปกติมันจะเป็น localhost เนาะแต่พอเราใช้ ngrok มันจะเปลี่ยนจาก localhost เป็นตัวpublic ที่เป็น IP เป็นโดเมนแปลกๆแบบนี้นะแต่ละครั้งมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยนะพอเรากด connect ทีหนึ่งมันก็จะเปลี่ยนตัว URL ไปถัดไปนะครับเราก็จะไปทำการสมัคร Line Official Account เพื่อใช้ระบบ Messaging API นะครับให้เข้าไปที่ webdeveloper.line นะครับเซิร์ช Google ดูก็ได้นะแล้วกด Connect เข้าไปนะครับจากนั้นก็ทำการล็อกอิน Line Official นะครับล็อกอินด้วยID Line ของเรานี่แหละนะครับพ
พอกดล็อกอินเข้าไปแล้วก็สแกนพวก QR code เหมือนล็อกอิน Line ปกติเลยนะล็อกอินด้วยแอปพลิเคชัน Line บนมือถือของเรานะครับเนี่ยกดเข้าไปที่ Line Developer นะครับถ้าเราเข้ามาใหม่ให้เราทำการสร้างตัว provider ก่อนนะแล้วก็กด create ขึ้นมาตั้งชื่อแล้วก็ create นะครับจากนั้นเราก็ไปที่Line Official Account กด create ก็คือการสร้าง Line Official Account ขึ้นมาใหม่นะเราก็สามารถตั้งค่าชื่อ Line Official Account ของเรานะครับตรงนี้ตั้งค่าต่างๆให้เรียบร้อยแล้วก็กดทำการสร้าง Line Official ขึ้นมานะถ้าเรามีอยู่แล้วมันก็จะอยู่ในตัว Line Developer เมื่อกี้นะครับตรงนี้เราก็จะทำการสร้างตัว Line Official Account ใหม่ของเรานะครับแล้วก็ใส่ชื่อบัญชีชื่ออีเมลอะไรต่างๆเข้าไปนะครับชื่อบริษัทชื่อธุรกิจอะไรที่เราอยากตั้งนั่นแหละนะครับแล้วก็ตั้งไปตามที่เราชอบจากนั้นเราก็เลือกประเภทต่างๆนะครับอย่างผมก็เลือกเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน IT คอมพิวเตอร์อะไรประมาณนี้แล้วก็กดยอมรับนะครับแล้วก็ตกลงไปนะครับก็เสร็จสิ้นการสมัครLine Official นะครับจากนั้นเราก็ไปที่ Line Official Account Manager นะครับกดเข้าไปปุ๊บเลื่อนลงมาด้านล่างแล้วก็กดยอมรับนะครับยอมรับเงื่อนไขการให้บริการนะครับกด next แล้วก็ตอนนี้กดปิดไปก่อนนะครับจากนั้นเราไปที่เมนูด้านข้างนะครับเลื่อนไปที่เมนูด้านข้างคำว่าsetting นะครับไปในเมนูการตั้งค่าหรือว่า setting นะครับแล้วก็ไปที่ messaging API ด้านซ้ายมือจากนั้นกด enable มันขึ้นนะครับเลือก provider ที่เราตั้งเมื่อกี้แล้วก็กด agree แล้วก็กดโอเคได้เลยนะครับตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับกดโอเคไปเลยแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับการสร้าง messaging API นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูการตั้งค่าเพิ่มเติมให้มันใช้เว็บฮุกจากตัว ngrok ของเราได้นะครับจากนั้นเราไปที่หน้า workflow ของ NSN นะครับแล้วก็ไปที่โหนดที่ชื่อเว็บฮุกนะครับดับเบิลคลิกขึ้นมา copy เอาaddress มันนะครับแล้วก็มาวางบนmessaging API ของ provider ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับนี่ตรง messaging API นะครับแล้วก็วาง address เมื่อกี้ลงไปนะครับจากนั้นให้เราเปิดไปที่ตัว Docker Desktop นะครับแล้วก็ copy จากฟังก์ชันตัว extension นะครับ ngrok แล้วก็ address เมื่อกี้มาวางแทนตรง localhost จนถึง5678เลยนะแบบนี้นะครับตรงนี้อย่าลืมเปิดตัว use webhook ด้วยนะครับเพื่อให้ระบบสามารถทำงานได้นะพอเสร็จแล้วเราก็กด verify ดูนะครับถ้าเราตั้งค่าไม่ผิดพลาดอะไรมันก็จะขึ้น success แบบนี้นะครับกลับมาที่ workflow ของเรานะครับผมจะลบตัว AI agent ออกไปก่อนให้เหลือแค่webhook กับ edit field ไว้ก่อนนะครับเพื่อเทสการส่งข้อมูลนะครับเราดับเบิลคลิกที่ webhook นะครับแล้วก็ start listening ดูนะครับจากนั้นลองส่งข้อมูลจาก Line ทักไปในLine Official ดูว่าข้อมูลมันมาถึงตัวเว็บฟอร์มของเราแล้วหรือยังนะครับพอเรากด Start เสร็จให้ลองส่งข้อมูลดูนะครับทีนี้จะเห็นได้ว่ามันจะมีข้อมูลจาก Line เข้ามาแล้วนะครับก็แสดงว่าเราตั้งค่าเมื่อกี้ถูกต้องแล้วนะครับการรับข้อมูลจาก API ของ Line นะครับนี่ข้อมูลจากเว็บฮุกสามารถดึงเข้ามาได้แล้วนะครับก็จะเห็นข้อมูลวิ่งมาเป็นชุดข้อมูลที่ยึกยือเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราจะใช้ตัว edit field มากรองเอาข้อมูลที่เราต้องการอีกทีนะครับจากนั้นเราก็จะไปสู่โหนดที่2ก็คือโหนด edit field เพื่อทำการกรองข้อมูลนะครับพอเราดับเบิลคลิกโหนด
ที่ชื่อว่า edit field ที่ต่อจากโหนด webhook ขึ้นมามันก็จะเห็นค่าแบบนี้เนาะตัวที่เราจะต้องใช้ก็จะมีfield text นะครับแล้วก็ field ที่2ก็จะเป็นuser ID นะครับแล้วก็ลากมาวางแบบนี้แล้วก็ reply token วันนี้เราก็จะใช้แค่3ฟิลตัวนี้นะครับมาทำการเขียนโปรแกรมต่อนะครับเดี๋ยวเราไปดูโหนดถัดไปนะครับก่อนที่เราจะทำโหนดถัดไปได้เราต้องมาติดตั้งตัว Olama ก่อนเนาะเราก็เข้า Google แล้วก็พิมพ์คำว่า Olama นะครับแล้วก็ไปดาวน์โหลดตัว Olama ลงมาไว้ที่เครื่องเราแล้วก็ทำการติดตั้ง Olama ลงไปนะครับจริงๆ Olama นี่ผมเคยทำเป็นคลิปแยกเป็นคลิปหนึ่งแล้วเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูแบบละเอียดตรงนั้นก็ได้หลักๆก็คือทำการติดตั้งโปรแกรมที่ชื่อ Olama ลงที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับแล้วเราก็จะทำการโหลดโมเดลภาษาที่เราจะต้องเอามาใช้เป็นตัวที่จะเป็นหัวสมองของมันนะครับที่ให้ AI มันคิดมาจากฐานข้อมูลชุดไหนนะครับเขาจะเรียกว่าเป็นภาษาlarge language model นะครับก็คือ LLM นะครับวันนี้ผมจะใช้ตัวLlama 3.2 นะครับของ Meta ในการทำเป็นตัวอย่างนะเพราะว่าดูแล้วว่ามันสามารถใช้งานได้ดีแล้วก็ค่อนข้างเร็วเนาะนะครับพอโหลดเสร็จแล้วก็ไปที่ Command Prompt แล้วก็พิมพ์คำว่า Olama list เพื่อดูว่ามีLLM อะไรที่เราโหลดมาแล้วบ้างเนาะแล้วก็ตัว Olama Console เวอร์ชันใหม่มันจะสามารถลองเล่นได้แบบนี้นะครับก็สามารถโหลดตัวโมเดลภาษาตัวอื่นได้นะครับอย่าง Qwen อะไรประมาณเนี้ยผมจะทำการโหลดโมเดลภาษาลงใน Olama โดยใช้คำสั่งบน Command Prompt นะครับคำสั่งก็คือ Olama pool Llama 3.2 ตามคำสั่งที่เราเห็นข้างบนเลยนะครับพอเราโหลดโมเดลภาษาเสร็จเรียบร้อยนะเราก็สามารถถามทางคอนโซลของ Olama ได้เลยโดยเราเลือกโมเดลเป็น Llama 3.2 นะครับผมพิมพ์คำว่าสวัสดีอะไรประมาณนี้มันก็จะมีคำตอบกลับมาเราอย่างรวดเร็วเลยนะครับจากนั้นเราก็จะกลับไปที่ workflow ของเราเนาะแล้วก็เพิ่มโหนดขึ้นมาใหม่โดยกดบวกที่ตัวท้ายสุดจะเป็นAI agent นะครับแล้วเราก็จะมาเพิ่มตัว Chat Model เป็น Olama Chat Model นะครับจากนั้นเราเข้าไปตั้งค่าเป็นcredential เป็น URL ตามนี้นะครับเปลี่ยนจาก localhost เป็น host docker internal นะครับตามนี้เลยนะครับพอร์ตก็คือ11443นะครับ11434นะครับกดเซฟไปนะครับเมื่อทำการเซฟเสร็จแล้วเราก็จะปิดหน้านี้ไปนะครับแล้วก็คลิกที่คำว่า back to canvas กลับมาที่หน้า workflow ของเรานะครับจากนั้นผมก็จะใส่ memory เป็น simple memory ไปนิดนึงแล้วก็คลิก define below แล้วก็เลือก user ID มาเป็นตัวกำหนดตัวใน simple memory มันนะครับแล้วก็กด save พอ save เสร็จผมก็จะทำการกด execute workflow ปุ่มสีส้มๆด้านล่างเนาะจากนั้นผมก็ทำการส่งไลน์จากคอมหรือจากมือถือก็ได้ไปทัก Line Official มันก็จะเกิดแอคชั่นประมาณนี้คือข้อมูลมันก็จะมาวิ่งจากเว็บฮุกมา edit field แล้วก็มา AI agent ทำการร้องขอข้อมูลจาก Olama Chat Model แล้วก็ workflow execute successful แบบนี้ก็แสดงว่าตัว workflow เราทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับลำดับถัดไปนะครับก็จะกดปุ่มบวกตรงจุดท้ายสุดเนาะเราจะเพิ่ม HTTP request node อีกตัวหนึ่งเพื่อทำหน้าที่ในการตอบกลับline นะครับข้อมูลที่เราได้จาก AI ตัว Olama ที่เราสั่งรันเมื่อกี้จะให้มันตอบกลับ line ที่เขาทักเราเข้ามานะครับจากนั้นพอเราได้ HTTP node ขึ้นมาแบบนี้เนาะเราจะทำการ import curl เข้ามานะครับทำการกดปุ่มที่ import curl ตัวเนี้ยเข้ามาโดยเราจะไปเอา curl จากไหนเราเข้าไปที่ Line Developer นะครับไปที่ Document แล้วก็ไป
เลื่อนลงไปที่ Messaging API นะครับลงไปที่เมนูSend Message นะครับตรงไกด์เลยนะครับกดเข้าไปมันก็จะมีคำสั่งที่เป็นแถบดำๆแบบนี้อยู่เรา Copy เอาคำสั่งพวกนี้มานะครับเป็น curl นะครับตัวนี้ Copy ทั้งหมดเลยนะ Copy เสร็จแล้วเราก็มากดที่ปุ่ม Import curl บนNSN นะครับแล้วก็วางลงไปแล้วกด Import เข้ามาก็จะได้เมนูคำสั่งอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเราลองเลื่อนลงมานะครับก็จะมีค่าต่างๆที่เขากำหนดไว้บ้างแล้วเนาะจุดที่เราต้องมาแก้ไขก็คือตัวheader parameter ตรง bearer ตัวนี้นะครับเราเข้าไปที่ line developer แล้วก็ console นะครับเข้าไปที่admin แล้วก็ไปที่ตัว messaging API ที่เราทำไว้นะเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับมันจะมี channel access token อยู่เรา copy มานะครับถ้าของใครยังไม่มีให้กดปุ่ม reissue นะครับแล้วก็ค่อย copy เอานะครับจากนั้นมาที่ header parameter ตรงคำหลังคำว่า bearer ตัวเนี้ย channel access token ตัวนี้ลบออกแล้วก็ paste ค่าเมื่อกี้ลงไปนะครับจากนั้นเราเลื่อนลงไปด้านล่างเนาะก็จะมีคำว่า JSON อยู่นะครับคลิกที่คำว่า expression นะครับเสร็จแล้วคลิกตรงปุ่มด้านล่างมุมแบบนี้สามเหลี่ยมแบบนี้กดขึ้นมาไอ้หน้าจอเล็กๆเมื่อกี้มันก็จะถูกขยายขึ้นมาเป็นจอใหญ่เนาะก็จะมีตรง expression แล้วก็มี input อะไรต่างๆให้เรามาแก้ไขนะครับฝั่งซ้ายมือสุดก็คือ input เนาะตัวกลางก็คือ expression ก็คือคำสั่งเราอันดับแรกเราดึง input ที่เป็น reply token มาวางแทนคำว่า reply token โดยลบข้อมูลเก่าออกไปก่อนเนาะถัดไปก็จะเป็น AI agent นะครับมาแทนคำว่า hello user ตรง text บล็อกที่2นะครับตามคลิปที่ผมทำให้ดูเลยนะครับแบบนี้กดวางไปประมาณนี้บล็อกที่3เราก็คงไว้ประมาณนี้ก็จะเป็น may I help you อะไรประมาณนี้ลำดับถัดไปผมก็จะแก้ตรงคำสั่ง json.output เป็นคำสั่งแบบนี้นะครับเพื่อไม่ให้มัน error เวลา AI ต่อมายาวๆแล้วมีคำสั่งที่มี backslash n เนาะก็จะใส่ json output replace /n /g อะไรประมาณเนี้ยตามคำสั่งที่ผมขึ้นให้เลยนะครับพอแก้ไขคำสั่งเรียบร้อยแล้วเราก็จะกลับมาที่ workflow ลองexecute workflow แล้วก็ทำการทักไลน์ไปใน Line Official ดูนะครับทักไลน์จากมือถือหรือว่าจากคอมพิวเตอร์ก็ได้นะพอคำสั่งถูกประมวลผลนะมันก็จะดึงข้อมูลจาก AI model แล้วก็ตอบกลับเราทาง Line เลยนะครับทีนี้ถ้าไม่เกิด error อะไรขึ้นเนาะข้อมูลมันก็จะถูกตอบกลับไปทาง Line เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ workflow execute successful นะครับก็เราก็จะได้รับข้อมูลข้อความตอบกลับจาก AI ที่ตอบกลับเราทาง Line เรียบร้อยแล้วนะจากนั้นผมก็จะทำการเมื่อเราทำการเทสแล้วก็ปรับแต่งworkflow เราเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการเปิดให้เป็น production mode นะเราก็จะมาที่โหนดที่1นะตรง webhook นะครับปรับตรง URL ให้เป็น production mode แล้วก็ copy เอา URL นั้นมาวางแทนนะครับวางลงไปแบบนี้แล้วก็กดเซฟใหม่นะครับให้มันไม่มีคำว่า webhook test นะมันก็จะสามารถรันนะครับพวกURL ที่มาจากตัว ngrok เราก็ต้องมากรอกใหม่นะครับใส่ให้มันถูกต้องแทน localhost นะครับเสร็จแล้วกด apply แล้วก็อัปเดตนะครับลอง verify ดูเรียบร้อยนะครับจากนั้นเราก็จะกลับไปที่ workflow ของเรานะครับทำการ active workflow ขึ้นมานะครับกลับไปที่ NSN เนาะแล้วก็ active ตรงปุ่มด้านบนเลยนะตัวนี้พอเรา active ปุ๊บมันตัว workflow เราก็จะทำงานนะครับเราไม่ต้องมาใช้คำสั่ง execute เหมือนเมื่อกี้ที่เรา test mode นะครับพอเราสั่งส่งข้อความทาง Line Chat Line Official ทีนี้ระบบเราก็จะทำงานออโต้เลยนะเราไม่จำเป็นต้องไปสั่งให้มัน execute อะไรเหมือนที่เราเทสในตัว test mode เนาะเพราะว่าตัวนี้มันคือ production mode นะครับคือโหมดที่เรา
ใช้งานจริงเนาะพอเราส่งคำสั่งทักทางไลน์ปึ้งเข้ามาพวกคอมพิวเตอร์พวกอะไรมันก็จะทำงานนะครับพวกสังเกตว่าพวก CPU พวกอะไรจะวิ่งขึ้นพืดเลยนะ นี่ก็คือการทำงานจริงในproduction นะครับก็จะต่างจากexecute จากโหมดที่เป็น test นะครับเราไม่จำเป็นต้องไปสั่ง execute ตลอดแบบเมื่อกี้นะนี่ครับพอเรากดคำสั่งเข้ามาพวก CPU พวกการ์ดจอนี่ก็วิ่งขึ้น 100% เลยนะเพราะว่ามันรันโมเดล AI นะถ้าเรายิ่งมีพวกการ์ดจอหรือว่า CPU แรงๆมีแรมเยอะๆมันก็จะสามารถหาคำตอบให้เราได้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็สามารถใช้โมเดลที่มันซับซ้อนขึ้นมากกว่านี้ได้ในการหาคำตอบเนาะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆเนาะที่ฝึกใช้งานระบบ AI นะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ดูมาจนจบนะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือว่าตรงไหนที่ข้ามไปก็สามารถเพิ่มเติมได้นะฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ถ้ามีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับตัวไหนที่ผมข้ามหรือว่าตัวไหนที่ยังไม่ชัดเจนก็สามารถแนะนำได้เลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย